สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ The Love Paint Art ครับงานศิลปะสีสเปรย์นะครับต้นคลิปเราได้ดูกันไปแล้วว่าวันนี้รูปแบบของศิลปะจะออกเป็นแนวป่านะครับแต่เทคนิคและขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันครับถ้าไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ The Love Paint Art ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย